ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณดูการที่ให้ผู้เชี่ยวชาญเมื่อสักครู่เนี่ย3ท่านนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็น5ท่านดูว่า5ท่านผลจากการคำนวณหรือการตรวจสอบหาค่า IOC นะครับที่ผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านให้ไว้กับผลค่า IOC ที่จะได้กับการแปลผลจะเป็นอย่างไรเหมือนหรือแตกต่างจาก3ท่านอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยก็เหมือนเดิมครับถ้าเราจะใช้ Excel ในการคำนวณซึ่งผมว่าสะดวกสุดแล้วนะครับในการคำนวณหาค่า IOC นะครับเราทำตารางทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับสมมุติว่ามี20ข้อก็ทำตาราง20ข้อมี100ข้อก็ทำ20ข้อ100ข้อให้ครบให้เรียบร้อยนะครับซึ่งมันก็สะดวกมากครับเราก็ใช้วิธีการ copy แล้วก็ลากยาวไปเลยนะครับเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับสมมุติว่าท่านผู้เชี่ยวชาญท่านแรกนะครับให้คะแนนไว้เท่าไหร่ก็บันทึกไว้ท่านที่2ให้เท่าไหร่ก็บันทึกไว้3 4 5ท่านให้เท่าไหร่บันทึกไว้ให้เรียบร้อยนะครับอาจจะเสียเวลาจังหวะที่เราต้องคีย์ข้อมูลนิดหน่อยนะครับหลังจากที่เราคีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติว่าผมคีย์เรียบร้อยแล้วนะครับคีย์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วพบว่าผู้เชี่ยวชาญทั้ง5ท่านนะครับได้ให้คะแนนแต่ละข้อเนี่ยแตกต่างแล้วก็บางข้ออาจจะมีเหมือนกันบางข้ออาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่เราก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาคำนวณเพื่อจะพิจารณาว่าข้อคำถามของเราจะนำไปใช้ในการใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับข้อคำถามของเราสอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราต้องการจะวัดผู้เรียนหรือผู้ที่จะตอบแบบสอบถามเราหรือเปล่านะครับเกณฑ์ยังเหมือนเดิมครับไม่ได้แตกต่างจากการให้ผู้เชี่ยวชาญ3ท่านประเมินหรือพิจารณาค่า IOC ให้กับเรานะครับก็คือถ้าผลจากการคำนวณออกมาแล้วนะครับข้อคำถามข้อนั้นได้ค่า IOC มากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 นะครับเราก็จะสามารถใช้ข้อนี้ในการไปใช้งานได้จริงต่อไปแต่ถ้าต่ำกว่า 0.5 แสดงว่าข้อนี้อาจจะต้องมีการตัดทิ้งหรือปรับหรือตัดยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวของครูผู้สอนหรือนักวิจัยนะครับว่าจะใช้ข้อนี้หรือไม่ใช้ข้อนี้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ก็มีความสะดวกสบายมากในการคิดคำนวณนะครับผ่านตัว Excel แต่อย่าลืมครับว่า3คนกับ5คนคะแนนย่อมไม่เท่ากันแม้ว่าเราจะตั้งเกณฑ์ไว้ที่ 0.5 นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 หลายคนหลังจากที่เคยพิจารณาตรวจสอบเวลานำเสนอในงานวิจัยนะครับใช้ผู้เชี่ยวชาญ5คนแต่คะแนนที่พบในการหาค่า IOC ยังเป็น 0.67 อยู่เลยซึ่งแสดงว่าอาจจะคำนวณผิดนะครับหรือใส่ข้อมูลผิดพลาดได้เพราะ5คนกับ3คนเนี่ยผลที่ได้มาค่า IOC จะต่างกันมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูว่า5คนคะแนนค่า IOC เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ได้บ้างที่ใช้ได้นะครับแม้ว่าเกณฑ์จะตั้งไว้ที่ 0.5 ก็ตามนะครับลองคำนวณดูครับเหมือนเดิมครับถ้าสมมุติว่าเราคำนวณด้วยการใช้สูตรฟังก์ชันจาก Excel ด้วยความชำนาญและนะครับเราก็กดเลยฟังก์ชันอยู่ข้างบนนะครับ insert ฟังก์ชันกดลงไปเลยครับเราต้องการจะใช้สูตรไหนนะครับงานนี้ครั้งนี้เราต้องการจะหาค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็กดที่average นะครับกดได้เลยนะครับจะ double click หรือกดโอเคได้เหมือนกันนะครับผมกด double click ไปนะครับค่าที่ได้ออกมาก็คือเขาก็จะเขียนสูตรให้เรานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วปกติเนี่ยการคำนวณก็มันจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขเพราะฉะนั้นถ้า Excel เขาเห็นว่ามีตัวเลขตรงไหนที่เขาสามารถจะใช้ในการคำนวณได้เขาก็จะเขียนให้เราเลยว่าจากเซลล์ไหนไปเซลล์ไหนท่านจะเห็นว่าในกล่องข้อความเนี้ยนะครับจะเริ่มที่ A3 ซึ่งในความจริงแล้ว A3 เราไม่ต้องการจะใช้มาเป็นข้อมูลในการคำนวณแต่จริงๆข้อมูลที่เราจะคำนวณจริงๆเราจะเริ่มที่ B3 นะครับเพราะฉะนั้นตรวจสอบดีๆตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งนะครับเวลาที่เราจะใช้สูตรใดๆก็ตามนะครับสมมติว่าเราเริ่มที่ B3 เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนนะครับจาก A3 เป็น B3 นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับลองดูนะครับ Enter หรือจะกดโอเคตรงปุ่มข้างล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับลองดูปุ๊บเมื่อกดโอเคแล้วหรือกด Enter แล้วนะครับท่านจะเห็นว่าคะแนนที่ได้มานะครับจะอยู่ที่ 0.8 เห็นไหมครับตัวเลขต่างกันกับในการคำนวณหาจากผู้เชี่ยวชาญ3ท่านจำได้ไหมครับว่าถ้า3ท่านเห็นด้วยสอดคล้องตรงกันทั้ง3ท่านค่าที่ได้จะเป็น 1.00 แต่ถ้าเห็นด้วยสอดคล้องกันแค่2ท่านเนี่ยคะแนนเป็นเท่าไหร่ครับจำได้ไหมครับ 0.67 นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นแปลว่า 0.67 เนี่ยคือใช้ได้
นะครับคะแนนจะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแล้วก็มีตัวเลขกำกับ แต่ว่าเป็น5ท่าน1.00 เนี่ยใช้ได้แน่ๆนะครับแล้วถัดมาก็คือ 0.80 เพราะถ้าเราดูด้วยตาเปล่าจากข้อนี้เราจะพบว่า5ท่านเนี่ยเห็นด้วย4ท่านเลยนะครับอีกท่านหนึ่งไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ท่านให้0ไว้เพราะฉะนั้นคะแนนที่บวกมาก็คือเหมือนกับ4นะครับหาร5นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ได้มันก็คือ 0.80 นั่นเองแล้วเวลาที่เราจะคำนวณครับคงไม่ต้องมาเสียเวลากับการที่จะมากดทีละข้อใช้ฟังก์ชันทีละข้อนะครับเราสามารถ Copy สูตรได้เลยเหมือนเดิมนะครับใช้เมาส์มาลากมาไว้ที่มุมขวานะครับของเซลล์จะพบว่าเมาส์จากที่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวกๆใหญ่ๆสีขาวๆกลวงๆเนี่ยนะครับพอลากมาอยู่ที่มุมขวาของเซลล์เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายบวกสีดำเข้มๆแต่เล็กลงมานิดหนึ่งนะครับเราก็จะใช้วิธีการ Copy ได้เลยลากยาวนะครับเรามี20ข้อก็ลากไปที่ข้อ20เลยมี100ข้อเราก็ลากไปที่ข้อที่100ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากการใช้ Excel นะครับผมเลยแนะนำว่าถ้าเราจะคำนวณหาค่า IOC โดยการใช้ Excel เนี่ยสะดวกมากนะครับเมื่อได้ค่าแล้วลองพิจารณาดูครับว่าข้อนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ 0.80 แสดงว่าใช้ได้นะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลของเราไว้หน่อยครับว่าข้อนี้ใช้ได้นะครับข้อ 0.40 ใช้ได้ไหมครับ 0.40 ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็บันทึกไว้นะครับใช้ไม่ได้นะครับก็ตรวจสอบพิจารณาลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าท่านดูจากตัวอย่างที่ผมยกมาให้ท่านจะเห็นว่าค่าที่ใช้ได้จริงๆก็คือ 1.0 เนี่ยใช้ได้แน่ๆเพราะแสดงว่ามีความสอดคล้องนะครับข้อคำถามกับวัตถุประสงค์สอดคล้องกันนะครับลองลงมาก็คือ 0.80 อันนี้ใช้ได้แน่ลองลงมาอีกนะครับก็คือ 0.60 อันนี้ใช้ได้นะครับถัดมา 0.60 ก็ต้องเป็น 0.40 แสดงว่าเกณฑ์ของเราตั้งไว้ที่ 0.5 งั้นข้อไหนที่มีค่าเท่ากับ 0.40 จากการตอบของผู้เชี่ยวชาญ5ท่านเนี่ยแสดงว่าข้อนั้นใช้ไม่ได้นะครับหรืออาจจะใช้ได้แหละนะครับแต่ผู้ประเมินครูผู้สอนหรือนักวิจัยเนี่ยอาจจะต้องไปปรับปรุงข้อคำถามให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับถึงจะนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ก็จะแตกต่างจาก3ท่านนะครับ3ท่านที่ใช้ได้คือ 0.67 จนถึง1นะครับแต่ถ้าเป็น5ท่านก็จะเริ่มที่ 0.60 จนถึง1นะครับอันนี้ก็ถือว่าข้อคำถามจะใช้ได้โดยต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับอันนี้เป็นการคำนวณโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญ5ท่านนะครับในการพิจารณาก็สะดวกสบายนะครับผมว่าการใช้ Excel อีกกรณีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพบนะครับแต่ก็จะมีบ้างนะครับที่อยากจะให้เครื่องมือหรือข้อคำถามของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับมีค่าความเที่ยงตรงนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับจริงๆเนี่ยอาจจะใช้มากกว่า5คนก็ได้นะครับผมลองยกตัวอย่างกรณีของมากกว่า5คนลอง7คนดูนะครับสมมติว่าผมลองคำนวณมาแล้วกรอกข้อมูลมาเรียบร้อยระดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้เห็นภาพว่า7คนเนี่ยคะแนนจะเป็นเท่าไหร่ลองคำนวณหรือกดสูตรดูนะครับทำเหมือนเดิมเลยเนาะทุกอย่างกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดที่ฟังก์ชันครับอยากหาค่าเฉลี่ยใช่ไหมกดค่าเฉลี่ยเลยตรวจสอบทุกครั้งครับเราใช้ที่เริ่มต้นที่ B3 เพราะฉะนั้นเขาเป็น A3 แล้วก็ปรับแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับก็เป็น B3 นะครับเราเริ่มที่ B3 กด B3 Enter หรือจะกดโอเคได้เลยครับนะครับเห็นไหมครับ7คนเห็นด้วยก็จะได้1นะครับแต่ถ้า6คนเห็นด้วยลองลากมาดูครับได้เท่าไหร่เอ่ย 0.86 นะครับ5คนเห็นด้วย 0.71 นะครับ 1 2 3 4 5คนเนาะ4คนเห็นด้วยนะครับ 0.57 แสดงว่ายังใช้ได้ใช่ไหมครับส่วน3คนเห็นด้วยแสดงว่าใช้ไม่ได้แล้วแสดงว่าถ้าเป็น7คนเมื่อไหร่นะครับเริ่มต้นที่จะใช้ได้ก็คือ 0.57 จนถึง 1.00 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของการคำนวณหาค่า IOC หรือค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาช่วยพิจารณาข้อคำถามหรือข้อสอบของเรา